วันนี้มะกรูดเราจะใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมยิ่งขึ้นนะคะซุปมันค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะน้ำตาลหน่อยนึงค่ะแล้วก็ชิมรสถ้าได้รสชาติโอเคแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะถึงแล้วเราจะเติมมะนาวมะนาวกับมะกรูดใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะใครอยากรสแซ่บๆก็ใส่มะนาวเยอะๆค่ะใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยเพิ่มความหอมค่ะท้ายสุดตามใจแม่พัดเองนะคะเพื่อนๆมีสูตรที่แตกต่างก็ตามที่ชอบได้เลยค่ะใบมะกรูดใส่หอมกระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆใส่พริกลงไปส่วนหนึ่งค่ะผักชีเราจะเหลือไว้โรยหน้าส่วนหนึ่งนะคะทำซุปแซ่บมากเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเดี๋ยวแม่พัดจะเติมมะนาวเพิ่มนะคะต้องแซ่บกว่านี้ค่ะแม่พัดเติมมะนาวเรียบร้อยแล้วค่ะแซ่บมากเลยค่ะจะเติมน้ำปลานิดนึงค่ะเพราะว่าค่อนข้างจะจืดไปหน่อยราดเลยค่ะใครชอบน้ำเยอะน้ำมากก็แต่ชอบนะคะว้าว